함께 인사하겠습니다. เรามาทักทายกันนะคะ 네, 안녕하세요. สวัสดีค่ะ 네, 우리 주위에 있는 분들하고도 반갑게 인사 나누겠습니다. แล้วเราก็จะมาทักทายคนข้างๆกันด้วยค่ะ 네, 밝은 모습으로요. 웃으면서 인사 나누겠습니다. ทักทายกันด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ 사디캅. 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 네, 우리 하나님께 기도드림으로 말씀 나누도록 하겠습니다. เราจะมาอธิษฐานต่อพระเจ้าและมาแบ่งปันพระชนะของพระองค์กันค่ะ 네, 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันค่ะ 우주 만물을 창조하시고 살아 역사하시는 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสร้างจักรวาลทั้งปวงและปกครองประวัติศาสตร์ของมนุษย์ 죄 많은 저희들을 고아와 같이 버려두지 아니하시고 예수님 십자가의 보혈의 피로 구원하여 주시고 자녀 삼아 주신 은혜를 인하여 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ไม่ทรงทอดทิ้งเราไว้เหมือนเด็กกำพร้าแต่ทรงรับเราเป็นบุตรของพระองค์ด้วยพระโลหิตของพระเยซูบนไม้กางเขน 또한 저희를 주님의 몸된 교회 안에 두시고 시마다 때마다 믿음의 교제와 은혜의 말씀으로 저희를 보호하여 주시고 양육하여 주시고 인도하여 주시는 은혜를 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงนำเราด้วยการสามัคคีธรรมแห่งความเชื่อและพระชนะแห่งพระสัญญาของพระองค์ 지난주에는 수코타이 지역에 하나님의 말씀을 전할 수 있도록 도와주신 것 또한 감사드립니다. และขอบคุณพระเจ้าเมื่อเดือนที่แล้วที่ทำให้ได้มีการจัดสัมมนาขึ้นที่จังหวัดสุโขทัย 이번 세미나에 많은 영혼들이 참여하게 해주셨고 또 그들 가운데 구원받은 분들이 있을 줄 압니다. เรารู้ว่าผ่านสัมมนาครั้งนี้มีคนที่ได้รับความรอดเพิ่มมากขึ้น 구원받으신 분들이 말씀과 교제 가운데 온전히 성장해 갈 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้พวกเขาเหล่านั้นได้เติบโตขึ้นอย่างดีในพระเจ้าด้วยเถิด 또 각 사람의 마음을 아시는 하나님께서 오늘 각 사람에게 필요한 말씀을 더하여 주시기를 기도합니다. และพระเจ้าผู้ทรงทราบจิตใจของมนุษย์ทุกคนขอพระเจ้าทรงมอบพระชนะที่จำเป็นให้แก่แต่ละคนด้วยเถิด 이 시간 온전히 하나님께만 맡겨드립니다. ขอฝากช่วงเวลานี้ไว้กับพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเราอาเมน 아멘. 네, 함께 성경 찾겠습니다. เรามาเปิดหาพระคัมภีร์ด้วยกันค่ะ 야고보서 3장 2절부터 제가 읽어드리겠습니다. ยากอบบทที่3ข้อที่2เป็นต้นไปนะคะเราจะอ่านให้ค่ะ 우리가 다 실수가 많으니 만일 말에 실수가 없는 자면 곧 온전한 사람이라 능히 온 몸도 굴레 씌우리라. เพราะว่าเราทำผิดพลาดมากมายกันทุกคน ถ้าใครไม่เคยทำผิดทางคำพูด คนนั้นก็เป็นคนดีพร้อม และสามารถบังคับทั้งตัวได้ด้วย 우리가 말을 순종케 하려고 그 입에 재갈 먹여 온 몸을 억어하며 ถ้าเราเอาบังเหียนใส่ปากม้า เพื่อให้พวกมันเชื่อฟัง เราก็สามารถบังคับมันได้ทั้งตัว 4절입니다. ข้อที่4ค่ะ 또 배를 보라. 그렇게 크고 광풍에 밀려가는 것들을 지극히 작은 키로 사공의 뜻대로 운전하나니 หรือดูเรือสิแม้ว่ามันจะใหญ่และถูกพัดให้แล่นไปด้วยลมแรงเรือเหล่านั้นก็ยังถูกบังคับด้วยหางเสือเล็กๆ ไปในทิศทางที่นายท้ายต้องการจะให้ไป 이와 같이 혀도 작은 지체로 돼 큰 것을 자랑하도다. 보라, 어떻게 작은 불이 어떻게 많은 나무를 태우는가. ลิ้นก็เช่นเดียวกันเป็นอวัยวะเล็กๆ แต่คุยอวดในเรื่องใหญ่โต คิดดูสิไฟเพียงนิดเดียวแต่สามารถทำให้ป่าใหญ่ลุกไหม้ได้ 10절입니다. ข้อที่10ค่ะ 10절을 같이 읽겠습니다. เรามาอ่านข้อที่10ด้วยกันนะคะคำสรรเสริญและคำแช่งด่าออกมาจากปากเดียวกัน พี่น้องของข้าพเจ้าอย่าให้เป็นอย่างนั้น 오늘 우리는요, 이 본문에서 우리 몸의 가장 작은 지체 중 하나인 혀가 우리의 삶을요, 우리의 삶에 얼마나 큰 영향을 미치는가 그 말씀을 함께 읽었습니다. พระวจนะตอนที่เราได้อ่านกันไปเมื่อสักครู่นะคะกำลังบอกว่าลิ้นซึ่งเป็นอวัยวะที่เล็กมากชิ้นหนึ่งในร่างกายของเราค่ะมีอิทธิพลและส่งผลต่อชีวิตของเราได้มากแค่ไหนคะ 오늘 우리는요, 이 본문을 중심으로 해서 그리스도인의
언어 생활에 대해 말씀을 나누고자 합니다. วันนี้นะคะเราจะใช้พระธรรมตอนนี้เป็นเนื้อหาหลักนะคะ เพื่อร่วมแบ่งปันในหัวข้อการใช้คำพูดในชีวิตของคริสเตียนที่บังเกิดใหม่ค่ะ 우리가 구원받은 하나님의 자녀로서요. 과연 입술에 어떤 열매를 맺고 살고 있는지 돌아보고 결단하는 시간이 되었으면 좋겠습니다. ในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้าที่ได้รับความรอดแล้ว ขอให้เวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เราได้กลับมาทบทวนตัวเองว่าคำพูดที่ออกจากปากของเราค่ะ ควรจะพูดอย่างไรให้เกิดผล และขอให้เป็นเวลาที่เราจะตั้งใจใช้คำพูดใหม่ค่ะ 이 말은요, 이 큰 힘을 가지고 있습니다. คำพูดนะคะมีพลังค่ะ 이 말 한마디로 천냥빚을 갚는다. 또 웃으며 한 말에 초상난다. 이런 속담이 있죠. เราจะมีสำนวนแบบนี้อยู่นะคะ ปากเป็นเอกเลขเป็นโท ปากปราศัยน้ำใจเชือดคอค่ะ 이런 속담이 있다는 것은요, 이 말이 얼마나 중요한지를 우리에게 알려주고 있는 것입니다. การที่มีสุภาษิตเช่นนี้อยู่นะคะ ก็ยิ่งย้ำให้เห็นว่าคำพูดนั้นสำคัญเพียงใดค่ะ 이 말이 얼마나 중요한지요, 이 말 한마디의 힘이 이 때로는 상상을 초월하는 것입니다. คำพูดแค่คำเดียวนะคะ มีพลังและสำคัญมากเกินกว่าที่เราคิดไว้อีกค่ะ 이 하나님께서는요, 말씀 그 말씀으로 천하 만물 온 세상을 창조하셨습니다. พระเจ้านะคะทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งปวงและโลกทั้งใบด้วยพระวจนะ หรือก็คือด้วยคำพูดของพระองค์ค่ะ 하나님께서는 말씀으로 빛을 만드시고 말씀으로 바다와 땅을 만드셨습니다. พระองค์ทรงสร้างแสงสว่างทรงสร้างทะเลกับแผ่นดินด้วยพระวจนะเช่นกันค่ะ 말씀은 곧 창조의 능력이 있는 것입니다. พระวจนะคือพลังแห่งการทรงสร้างค่ะ 창세기 1장에 10번이나 하나님이 가라사대 하나님이 가라사대 하나님이 가라사대 하시며 모든 것들을 창조하셨습니다. ในปฐมกาลนะคะมีกล่าวถึง10 ครั้งว่าพระเจ้าตรัสว่าพระเจ้าตรัสว่าในการทรงสร้างโลกนี้ของพระองค์ค่ะ 또 예수님께서는요, 이 말씀으로 병든 자를 고치셨습니다. และพระเยซูนะคะทรงรักษาคนป่วยด้วยพระวจนะค่ะ 말씀으로 귀신을 쫓으시고 말씀으로 바람과 풍랑을 잠잠케 하셨습니다. พระองค์ทรงขับไล่ผีร้ายด้วยพระวจนะ ทรงสั่งลมและคลื่นให้สงบด้วยพระวจนะค่ะ 또 말씀으로 죽은 나사로를 살리셨습니다. และพระองค์ทรงทำให้ลาซารัสฟื้นขึ้นจากความตายด้วยพระวจนะค่ะ 예수님께서요, 에바다 하시니까 이 귀가 열리고 혀에 맺힌 것이 풀려서 귀머리가 듣고 벙어리도 말하게 하셨습니다. เมื่อพระเยซูตรัสว่าเอฟฟาธาหูก็เปิดออกและลิ้นที่ติดขัดก็คายออก คนหูหนวกก็ได้ยินและคนเป็นใบ้ก็สามารถพูดได้ค่ะ 그리고 예수님께서 이 달리다굼 하시니까요, 이 죽었던 소녀가 일어나서 걸었습니다. และเมื่อพระเยซูตรัสว่าทาลิทาคุมเด็กหญิงที่ตายแล้วก็ลุกขึ้นเดินได้ทันทีค่ะ 예수님께서 죽은 나사로에게 나사로야 나오라라, 이 나사로야 나오라 하시니까 죽었던 나사로가 살아서 나왔습니다. เมื่อพระเยซูตรัสกับลาซารัสที่ตายไปแล้วว่าลาซารัสออกมาเถิดลาซารัสที่ตายแล้วก็กลับมามีชีวิตอีกครั้งค่ะ 이 하나님과 예수님께서는 이 모든 것을 말씀, 이 말로 하신 것입니다. พระเจ้าและพระเยซูนะคะทรงกระทำทุกสิ่งเหล่านี้ด้วยพระวจนะของพระองค์ค่ะ 말로 우주가 창조되었다. 말에 얼마나 능력이 있습니까? การที่โลกนะคะเกิดขึ้นมาได้ด้วยคำพูดนะคะมันคำพูดนะคะมีพลังมากแค่ไหนคะ 이 말씀으로 이 눈이 열리고 귀가 열렸습니다. 얼마나 놀랍습니까? ด้วยคำพูดเพียงคำเดียวนะคะสามารถทำให้คนที่หูหนวกได้ยินได้คนที่เป็นใบ้กลับมาพูดได้คำพูดเนี่ยมีพลังมากแค่ไหนคะ 그런데 더 놀라운 것은요, 우리가 받은 구원도 바로 말씀으로 받았다는 거예요. และสิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นก็คือการที่เราได้รับความรอดนะคะเราก็ได้รับความรอดด้วยพระวจนะเช่นเดียวกันค่ะ 우리 암송이었죠? เราเพิ่งท่องจำกันไปเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ 이 베드로전서 1장 23절입니다. 1 เปโตรบทที่1ข้อที่23ค่ะ 같이 읽겠습니다. อ่านด้วยกันนะคะ ท่านทั้งหลายได้บังเกิดใหม่แล้ว ไม่ใช่จากเมล็ดพันธุ์ที่เสื่อมสลายได้ แต่จากเมล็ดพันธุ์ที่ไม่เสื่อมสลาย คือจากพระวจนะของพระเจ้าที่มีชีวิตและดำรงอยู่ 너희가 거듭난 것이 썩어질 씨로 된 것이 아니요 썩지 아니할 씨로 된 것이니 하나님의 살아있고 항상 있는 말씀으로 되었느니라.
말씀으로 우주 만물이 창조되었고 말씀으로 바다와 풍랑이 잠잠해졌고 말씀으로 우리가 구원받은 것입니다. ด้วยพระวจนะนะคะพระเจ้าทรงสร้างโลกขึ้นมาพระองค์ทรงสั่งให้ลมคลื่นลมเนี่ยค่ะหยุดได้และเราก็ได้รับความรอดด้วยพระวจนะของพระองค์ค่ะ 그러니까 이 말이 얼마나 힘이 있습니까? ดังนั้นคำพูดเนี่ยค่ะมีพลังมากแค่ไหนคะ 그러니까 우리 구원받은 우리 또 성령으로 인침을 받은 우리 하나님의 자녀들도 어떤 말을 하는가 이게 참 중요한 것입니다. ดังนั้นเราที่ได้รับความรอดแล้วนะคะและเป็นผู้ที่ถูกประทับตาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์คำพูดที่เราเลือกพูดออกมาเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ 이 말은요, 이 사람을 살리는 생명수가 되기도 하지만 반대로 이 사람을 죽이는 그런 이 처참하게 파괴하는 치명적인 독이 되기도 합니다. อำนาจของคำพูดนะคะสามารถเป็นน้ำแห่งชีวิตที่ช่วยให้คนมีชีวิตขึ้นมาได้แต่ในทางกลับกันก็อาจกลายเป็นพิษร้ายแรงที่ทำลายจิตวิญญาณของคนคนหนึ่งอย่างน่าเวทนาได้เช่นกันค่ะ 예, 한국에서요, 이 무서운 사건이 있었습니다. ที่เกาหลีนะคะเคยมีเหตุการณ์ที่ค่อนข้างน่าสะเทือนใจเกิดขึ้นค่ะ 이 한국 사회를 뒤흔들었던 지존파 이 여러 사람들의 목숨을 빼앗아갔던 아주 무서운 그런 사람들이었습니다. เคยมีเหตุการณ์ที่คดีของคิมกีฮวานะคะผู้ก่อเหตุหลักในคดีแก๊งจีโจนพาซึ่งเคยสร้างความสั่นสะเทือนอย่างหนักให้กับสังคมเกาหลีค่ะ 이 지존파 두목이었던 이 김기환은요 어렸을 때 아주 가정 형편이 어려웠었습니다. คิมกีฮวานคนนี้นะคะที่เคยเป็นหัวหน้าแก๊งคดี 그러니까요 이 학교 갈 때 이 준비물을 잘 못 챙겨갔던 거예요. คิมกิวฮานนะคะเคยเป็นเด็กหนุ่มที่เติบโตมาในครอบครัวที่ยากลำบากค่ะเนื่องจากฐานะครอบครัวยากลำบากเขาจึงมักไม่ค่อยมีอุปกรณ์ไปเรียนค่ะ 이 미술 시간에요 이 크레파스를 가지고 못한 겁니다. มีคาบเรียนศิลปะครั้งหนึ่งนะคะคิมกีฮวานคนนี้นะคะไม่ได้เอาสีเทียนไปเรียนค่ะ 그 아이에게 선생님께서요 혼내면서 말하셨습니다. คุณครูจึงดุเขาและพูดกับเขาค่ะว่า 야 다음에는 훔쳐서라도 가지고 와라. 꼭 가지고 와. 훔쳐서라도 가지고 오라고. นี่ครั้งหน้าต่อให้ต้องขโมยก็ต้องเอามาให้ได้ 소녀는 그 이후에요 이 훔치는 것이 습관이 되어 버렸습니다. หลังจากนั้นเด็กหนุ่มคนนี้ก็เริ่มขโมยของจนกลายเป็นนิสัยค่ะ 그리고 17년이 지나서요 이 사람들을 이유 없이 죽이는 그런 지존파의 살인마 두목이 되었던 겁니다. และเมื่อเวลาผ่านไป 17 ปีนะคะเขาได้กลายเป็นฆาตกรของกลุ่มจีโจนพาผู้ที่ฆ่าคนจำนวนมากโดยไม่มีเหตุผลค่ะ 이 판사가 그에게 물었습니다. 이 마지막으로 할 말이 없느냐 물었습니다. เขาฆ่าคนนะคะจนต้องมายืนอยู่ในศาลในฐานะจำเลย ซึ่งผู้พิพากษานะคะถามเขาว่ามีอะไรอยากพูดเป็นครั้งสุดท้ายไหม 그때요 이 김기환이 말합니다. 내가 초등학교 때 훔쳐서라도 가지고 오라고 말했던 그 선생님 때문에 지금 내가 여기 서 있는 겁니다. 라고 말했습니다. เขาตอบว่าที่เขากลายมาเป็นแบบนี้ก็เพราะคำพูดเพียงประโยคเดียวของคุณครูสมัยประถมที่เคยพูดว่านี่ครั้งหน้าต่อให้ต้องขโมยก็เอามาให้ได้ 물론 그 말 한마디 선생님의 그 말 한마디가요 이 김기환이 저질렀던 잔인한 범죄를 이 정당화할 수는 없습니다. แน่นอนว่าคำพูดเพียงประโยคเดียวของคุณครูคนนั้นนะคะไม่อาจใช้เป็นข้ออ้างเพื่อแก้ตัวให้กับการก่ออาชญากรรมอันโหดร้ายของเขาได้ค่ะ 이 죄의 책임은 본인에게 있는 거죠. ความรับผิดชอบต่อบาปหรือความผิดที่เขาทำก็ยังเป็นของตัวของเขาเองค่ะ 그런데 우리가 기억해야 될 것이 있습니다. แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องจดจำไว้จากเรื่องราวนี้ค่ะ 우리가 내뱉었던 생각 없이 내뱉었던 그 한마디가요 어린아이의 마음에 이 도둑질이라는 죄의 씨앗을 심을 수 있다는 거예요. คำพูดเพียงประโยคเดียวที่ถูกพูดออกมาโดยไม่คิดอะไรนะคะได้หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งบาปก็คือการลักขโมยลงในหัวใจของเด็กคนหนึ่งค่ะ 우리가 내뱉는 말 한마디가 한 사람의 삶의 방향을 바꾸는 그런 말이 될 수도 있다는 겁니다. ซึ่งคำพูดเพียงคำเดียวนะคะทำให้ทิศทางชีวิตของเด็กคนหนึ่งนะคะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ 여러분 조지 뮬러 아세요? ทุกคนรู้จักจอร์จมุลเลอร์ไหมคะ 이 조지 뮬러는요 5만 번 기도 응답을 받은 사람으로 이렇게 알려져 있죠. จอร์จมุลเลอร์นะคะเป็นผู้ที่ได้รับคำตอบรับ
จากคำอธิษฐานจากพระเจ้ากว่า 50,000 ครั้งค่ะ 또 이 고아들을 잘 돌봤습니다. แล้วก็เป็นบิดานะคะที่คอยเลี้ยงดูเด็กกำพร้าเป็นอย่างดีค่ะ 그래서 고아의 아버지라고 불리우기도 했어요. ดังนั้นจึงได้ฉายาว่าเป็นพระบิดาแห่งเด็กกำพร้าค่ะ 이 조지 뮬러도요, 이 어린 시절 희망이 없던 그런 문제아였습니다. แต่ว่ามุลเลอร์เองนะคะก็เคยเป็นเด็กที่เคยเป็นคนที่ไม่มีความคาดหวังในสายตาของคนอื่นค่ะ 이 아버지의 돈을 훔치기도 했고요. เขาเคยขโมยเงินของพ่อค่ะ 이 경찰서를요, 자기 집 드나들듯이 이렇게 드나들었던 사람이에요. และเคยเป็นคนที่เข้าออกสถานีตำรวจราวกับเป็นบ้านของตัวเองค่ะ 그런 조지 뮬러를 보고 사람들은 말합니다. เมื่อผู้คนเห็นมุลเลอร์เป็นแบบนี้นะคะ ก็พูดกับเขาค่ะว่า 너는 끝났다. ชีวิตของแกมันจบแล้ว 너는 앞으로 훌륭한 사람이 되기는 글렀다 하고 낙인을 찍은 거예요. ผู้คนตาหน้าเขาว่าในอนาคต แกคงเติบโตเป็นคนที่ดีขึ้นไม่ได้ 이런 낙인이요, 이 조지 뮬러를 그 마음을 낮추고 급기야 자기를 버리기까지 자신을 버리게 만들었어요. ตาบาปนี้นะคะทำให้จอร์จมุลเลอร์นะคะละทิ้งตัวเองไปและไม่มีความคาดหวังในตัวเองค่ะ 나는 나쁜 놈이다. 나는 깡패고 나는 폐인이다. เขาเริ่มพูดกับตัวเองว่า ฉันมันเป็นคนเลว ฉันมันเป็นอัฐพาลเป็นคนพังพินาศไม่มีความหวังหลงเหลืออยู่เลย 나는 희망이 없다. ไม่มีความหวังเหลืออยู่เลย 이 뮬러가 이런 생각을 하고 있을 때요. ในขณะที่มุลเลอร์กำลังคิดกับตัวเองอยู่แบบนี้นะคะ 그 동네의 한 목사님께서 뮬러에게 이렇게 말합니다. ศิษยาภิบาลในละแวกบ้านของเขานะคะกลับพูดด้วยถ้อยคำที่แตกต่างจากคนอื่นออกไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ 이 뮬러야, 지금의 너의 나쁜 습관이 너를 괴롭히고 있지만 하지만 기억해라. มุลเลอร์นิสัยไม่ดีของเธอตอนนี้อาจจะทำให้เธอลำบาก 하지만 너는 기억해라. แต่จงจำไว้ว่า 하나님은 자기의 사람을 절대 포기하지 않으신단다. พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งคนของพระองค์เลย เพราะฉะนั้นเธอเองก็อย่าทอดทิ้งตัวเองเช่นกัน 그러니까 너도 너를 포기하지 말아라. เธอเองก็อย่าทอดทิ้งตัวเอง 이 하나님은 자기 사람을 포기하지 않으신다. 이 말이요, 이 말이 뮬러를 바꿨습니다. ด้วยคำพูดที่ว่าพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งคนของพระองค์เลยทำให้จิตใจของมุลเลอร์เปลี่ยนไปค่ะ 세상은 뮬러를 범죄자로 규정했지만 그런데 목사님의 입에서 나온 하나님은 절대 포기하지 않으신다. 이 말 한마디가 이 뮬러의 마음에 깊이 새겨진 거예요. แม้โลกจะตีตาเขาว่าเป็นอาชญากรและผลักใส่เขาออกไปนะคะ แต่คำพูดเพียงประโยคเดียวจากปากของศิษยาภิบาลที่ว่าพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งใครกับฝังลึกลงในหัวใจของมุลเลอร์ค่ะ 나 같은 사람도 하나님이 포기하지 않으시니까 나도 나를 포기하지 말아야 된다. 그 하나님을 의지하면 새 사람이 되고 좋은 사람이 될 수 있다. แม้แต่คนอย่างฉันพระเจ้าก็ยังไม่ทรงทอดทิ้งไม่ทรงยอมแพ้กับฉัน เพราะฉะนั้นถ้าฉันกลับมาพึ่งพาพระเจ้า ฉันก็สามารถที่จะกลายเป็นคนใหม่และเป็นคนที่ดีขึ้นได้ 그 목사님의 말 한마디가 이 역사에 남는 위대한 사람을 만든 거예요. คำพูดของศิษยาภิบาลนะคะ กลายเป็นความหวังที่ยึดเหนี่ยวเด็กหนุ่มคนนี้เอาไว้ค่ะ 5만 번 기도해서 5만 번 기도 응답받은 하나님의 사람이 되도록 한 것입니다. และเขาได้กลายเป็นคนของพระเจ้าผู้ที่อธิษฐานถึง 50,000 ครั้ง และได้รับคำตอบรับจากพระเจ้าครบทั้ง 50,000 ครั้งค่ะ 이 잠언 18장 21절입니다. สุภาษิตบทที่ 18 ข้อที่ 21 ค่ะ 잠언 18장 21절 같이 읽겠습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ ความตายและชีวิตอยู่ในอำนาจของลิ้น และผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมัน 여러분 죽고 사는 것이 어디에 달렸어요? ความตายและชีวิตอยู่ในอำนาจของอะไรคะ 예, 혀에 달렸습니다. 죽고 사는 것이 혀의 권세에 달렸으니 말씀하시는 겁니다. อยู่ในลิ้นค่ะ พระเจ้าตรัสไว้ว่าความตายและชีวิตอยู่ในอำนาจของลิ้นค่ะ 이 말, 그 말이 사람의 삶과 죽음까지 결정지을 수 있다는 거예요. ก็คือกำลังจะกล่าวว่าคำพูดที่ออกมาทางลิ้นสะท้อนถึงสิ่งที่อยู่ในใจค่ะ และสามารถชี้ชะตาชีวิตหรือความตายของคนคนหนึ่งได้เลยค่ะ 우리 잠언 한 구절 더 찾겠습니다. เราจะเปิดหาข้อพระคัมภีร์สุภาษิตกันอีกหนึ่งข้อนะคะ 12장 18절입니다. บทที่ 12 ข้อที่ 18 ค่ะ 잠언 12장 18절입니다. สุภาษิตบทที่ 12 ข้อที่ 18 ค่ะ 같이 읽겠습니다. อ่านพร้อมกันนะคะ
คำพูดพร่อยๆเหมือนดาบแทงแต่ลิ้นของคนมีปัญญานำการรักษามาให้ 혹은 칼로 찌름같이 함부로 말하거니와 지혜로운 자의 혀는 양약 같으니라. 칼로 찌름같이 함부로 말하거니와라고 말씀하십니다. พระเจ้าตรัสไว้ว่าคำพูดพร่อยๆเหมือนดาบแทงค่ะ 이 함부로 말하는 게 어떤 거예요? คำพูดพร่อยๆคือหมายถึงอะไรคะ 생각 없이 그냥 충동적으로 나오는 대로 이 말을 하는 겁니다. คือการพูดออกไปอย่างหุนหันพลันแล่นโดยไม่ผ่านการไต่ตรองอะไรเลยค่ะ 여러분 그런 말이 뭐가 된다고요? บอกไว้ว่าคำพูดพร่อยๆนั้นเหมือนอะไรคะ 칼이 되는 거예요. เหมือนดาบแทงค่ะ 여러분 칼에 찔려 보셨어요? ทุกคนเคยโดนดาบแทงหรือมีดแทงไหมคะ 저도 진짜 칼에는 찔려 본 적은 없는데 이 말의 칼에는 아마 찔려 보신 분들이 많을 거예요. โดยส่วนตัวอาจารย์ก็ยังไม่เคยโดนดาบที่เป็นมีดแทงจริงๆนะคะ แต่ว่าคิดว่าทุกคนนะคะก็เคยอาจจะโดนคำพูดที่เหมือนมีดแทงนะคะโดนกันค่ะ 여러분 눈에 보이는 상처는 낫지만 이 마음에 새겨진 상처는 낫지 않고 남는 겁니다. 오랫동안 남고 괴롭히는 거예요. คำพูดที่มันสร้างบาดแผลในจิตใจของเราเนี่ยค่ะมันจะไม่มีวันหายไป มันจะกลายเป็นแผลฝังลึกในใจของเราค่ะ 그런데 사람들은요, 이 보이는 상처는 잘못했다고 생각하고 마음에 남기는 상처는 그렇게 말할 수 있지 이렇게 생각하고 함부로 말하는 겁니다. คือบางคนก็พูดนะคะว่าการที่เราทำแผลให้ผู้อื่นที่มันมองเห็นด้วยสายตาเนี่ยค่ะมันเป็นความผิด แต่ว่าแผลที่มันเกิดในจิตใจที่เราทำให้คนอื่นมันเกิดขึ้นนะคะเราก็คิดว่าอาจจะคิดว่ามันสามารถพูดได้ค่ะเพราะมันเป็นแค่แผลในจิตใจ 생각 없이 뱉는 말, 분별 없이 뱉는 말이요 누군가에게는 찌르는 칼이 되어서 이 치명적인 손상을 입히고 있다는 거예요. คำพูดที่หลุดออกมาโดยไม่คิดคำพูดที่ขาดการไตร่ตรองสามารถกลายเป็นมีดที่ไปแทงผู้อื่น และสร้างบาดแผลร้ายแรงให้กับเขาได้ค่ะ 이 감자는 지금 왜 넘어져 있어요? คำจะมันอันนี้ค่ะทำไมล้มลงแบบนี้คะ 이 보이지 않는 이 말의 포크에 찔렸어요 지금. โดนคำพูดนะคะที่เหมือนกับซ่อมตรงเนี้ยค่ะทิ่มแทงใจค่ะ 여러분 이 칼로 찌름 같은 함부로 하는 말이 있는가 하면 또 다른 말도 있죠. คำพูดพร่อยๆเหมือนดาบแทงแต่ว่ามีคำพูดอีกหนึ่งอย่างค่ะ 같이 읽겠습니다. อ่านด้วยกันนะคะคำพูดพร่อยๆเหมือนดาบแทงแต่ลิ้นของคนมีปัญญานำการรักษามาให้ 혹은 칼로 찌름 같이 함부로 말하거니와 지혜로운 자의 혀는 양약 같으니라. 여러분 말은요 칼이 되기도 하지만 약이 되기도 합니다. เพื่อนคะคำพูดนะคะสามารถเป็นได้ทั้งดาบและยารักษาค่ะ 이 어떤 사람들은 어른이 되어서도요 어렸을 때 들었던 말, 친구에게 들었던 말, 부모님에게 들었던 말 때문에 상처가 되어서 그 원망이 그대로 남아 있는 것들을 보게 됩니다. คือถึงแม้ว่าตอนนี้มีบางคนนะคะที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่เมื่อตอนเด็กอะค่ะที่เคยได้ยินคำพูดที่ทำร้ายจิตใจไม่ว่าจะจากเพื่อนหรือจากพ่อแม่นะคะ ก็ยังทำร้ายจิตใจเป็นแผลฝังลึกมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ 여러분 상처가 났으면 약을 발라줘야 되잖아요. โทษนะคะถ้าเป็นแผลก็ต้องมีได้รับยารักษาใช่ไหมคะ 상처도 말로 주지만 약도 뭘로 줘요? 말로 주는 겁니다. 말로 주는 거예요. ด้วยคำพูดนะคะก็สามารถที่จะเป็นดาบทิ่มแทงทำให้เป็นแผลได้ แต่ว่าด้วยคำพูดเนี่ยก็สามารถเป็นยารักษาได้เช่นกันค่ะ 그래서요 이렇게 말 때문에 아픈 사람이 있다면 그 사람을 말로 위로해 주는 것도 필요한 것입니다. ก็คือถ้าเราเคยพูดทำร้ายจิตใจใครไปนะคะเราก็ต้องใช้คำพูดนะคะ เพื่อเป็นยารักษาให้เขาฟื้นคืนจากแผลนั้นได้อีกครั้งค่ะ 그러면 이 양약이 되는 말, 이 그리스도인이 양약이 되는 말 그런 말들을 어떻게 해야 될까 좀 더 구체적으로 살펴보도록 하겠습니다. ดังนั้นเราจะมาดูกันนะคะว่าพี่น้องคริสเตียนนะคะควรจะใช้คำพูดที่เป็นยารักษานะคะอย่างไร 우리 시작할 때 읽었던 말씀인데요. 우리가 다 실수가 많으니 만일 말에 실수가 없는 자면 곧 온전한 사람이라 능히 온 몸도 굴레 씌우리라. เพราะว่าเราทำผิดพลาดมากมายกันทุกคน ถ้าใครไม่เคยทำผิดทางคำพูด คนนั้นก็เป็นคนดีพร้อม และสามารถบังคับทั้งตัวได้ด้วย
오늘 이 말씀을 보면은요, 말에 실수가 없는 자면 곧 온전한 사람이라. 이 누구나 말에 실수가 있을 수 있다는 거예요. 누구나 말을 실수할 수 있다는 겁니다. ก็คือพระเจนานี้นะคะกำลังบอกไว้ว่าไม่ว่าใครก็ตามสามารถที่จะพูดหรือว่าทำผิดพลาดได้ค่ะ 그리고 이 말이 온 몸을 굴레 씌우리라. 이 말이 이 우리의 언어가 이 말이 온 몸을 굴레 씌운다. 이렇게 되어 있습니다. และบอกไว้ว่าคำพูดนะคะสามารถบังคับทั้งตัวได้ด้วยค่ะ 여러분 굴레가 뭐예요? 이 굴레는 이 조종하는 겁니다. 조종하는 거예요. ทุกคนคะบังเหียนคืออะไรทุกคนรู้จักไหมคะบังเหียนคือเอาไว้บังคับสัตว์ค่ะ 어떻게 이 작은 혀 하나가 우리의 몸을, 우리의 삶을 조종할 수 있을까요? ทุกคนคะแล้วลิ้นเล็กๆเนี้ยค่ะจะควบคุมทั้งร่างกายของเราได้อย่างไรคะ 이 야고보서에서는요, 이 두 가지 시각적인 비유를 들고 있습니다. ยากอบพระธรรมยากอบนะคะได้ยกตัวอย่างแบบมีภาพประกอบขึ้นมาอยู่สองอย่างค่ะ 이 첫 번째는요, 이 말의 재갈입니다. อย่างแรกนะคะคือบังเหียนใส่ปากค่ะ 3절입니다. ข้อที่3ค่ะ 우리가 말을 순종케 하려고 그 입에 재갈 먹여 온 몸을 억어하며 ถ้าเราเอาบังเหียนใส่ปากม้าเพื่อให้พวกมันเชื่อฟัง เราก็สามารถบังคับมันได้ทั้งตัว 우리가 이 말을 순종케 하려면은 그 입에 재갈을 먹입니다. ก็คือถ้าจะให้ม้าเชื่อฟังนะคะจะต้องใส่บังเหียนนะคะข้อปากมันค่ะ 이 수백 킬로나 되는 이 거대한 말을요, 마음대로 부리기 위해서는 그 작은 쇠붙이인 재갈을 탁 물리면 되는 거예요. ก็คือเพื่อควบคุมม้าตัวใหญ่ที่มีน้ำหนักหลายร้อยกิโลกรัมให้เป็นไปตามใจเราเนี่ยค่ะสิ่งที่เราต้องทำก็คือใส่บังเหียนเล็กๆเนี่ยค่ะครอบปากของมันค่ะ 이 작은 이 재갈이 움직이는 대로 이 거대한 짐승의 몸이 움직이는 겁니다. เมื่อเหล็กบังเหียนเล็กๆนั้นขยับไปทางใดนะคะร่างกายทั้งหมดของสัตว์ตัวใหญ่ก็จะเคลื่อนไปตามนั้นค่ะ 두 번째는요, 이 배의 키입니다. อย่างที่2นะคะก็คือหางเสือของเรือค่ะ 야고보서 3장 4절. ยากอบบทที่3ข้อที่4ค่ะ 또 배를 보라. 그렇게 크고 광풍에 밀려가는 것들을 지극히 작은 키로 사공의 뜻대로 운전하나니. หรือดูเรือสิแม้ว่ามันจะใหญ่และถูกพัดให้แล่นไปด้วยลมแรงเรือเหล่านั้นก็ยังถูกบังคับด้วยหางเสือเล็กๆไปในทิศทางที่นายทายต้องการจะให้ไป 여러분 집채만한 배가요, 광풍에 밀려가고 있어도 사공은 보이지 않는 작은 키 하나로 배의 방향을 결정합니다. แม้เรือขนาดใหญ่เท่าบ้านจะถูกลมพายุพัดอย่างรุนแรงคนควบคุมเรือก็ยังสามารถกำหนดทิศทางของเรือได้ด้วยหางเสือเล็กๆที่แทบจะมองไม่เห็นเพียงชิ้นเดียวที่อยู่ใต้น้ำค่ะ 이 성경도 말씀하시는 거예요. 이와 같이 혀도 작은 지체로 돼 큰 것을 자랑하도다. พระคัมภีร์เองก็มีกล่าวไว้ว่าลิ้นก็เช่นเดียวกันเป็นอวัยวะเล็กๆแต่คุยอวดในเรื่องใหญ่โตค่ะ 여러분 인생이라는 배가 어디로 흘러갈지 결정하는 것은요, 환경이라는 광풍이 아닙니다. สิ่งที่กำหนดว่าเรือแห่งชีวิตของทุกคนจะล่องไปทางไหนไม่ใช่พายุรุนแรงที่เรียกว่าสภาพแวดล้อมนะคะ 우리 입속에 있는 이 혀라는 작은 키가 인생의 항로를 결정하고 있는 것입니다. แต่คือหางเสือที่อยู่ในปากของทุกคนนั่นก็คือลิ้นซึ่งกำลังกำหนดทิศทางชีวิตของเราอยู่ค่ะ 여러분 왜 말이 인생의 방향을 잡을까요? ทุกคนคะแล้วทำไมคำพูดจึงเป็นสิ่งที่กำหนดเส้นทางชีวิตของเราได้คะ 이 말은요, 곧 사람의 마음이자 그 사람의 믿음이기 때문에 그렇습니다. ก็เพราะว่าคำพูดคือสิ่งที่สะท้อนถึงจิตใจของเราและความเชื่อของเรานั่นเองค่ะ 사람은 마음에 가득한 것을 입으로 말합니다. มนุษย์เรานะคะปากนั้นพูดสิ่งที่มาจากใจค่ะ 우리 마음이라는 그릇에 이 불신과 원망이라는 것이 가득하면은요, 입에서는 죽이는 말, 불신, 원망이 나오는 겁니다. ถ้าภาชนะที่เรียกว่าหัวใจของเราเต็มไปด้วยความไม่เชื่อและการพร่ำบ่นคำพูดที่ออกจากปากก็จะเป็นคำที่ทำลายผู้อื่นค่ะ 마음에 은혜로 가득하면은요, 은혜스러운 말, 살리는 말이 나오는 겁니다.
แต่ถ้าหัวใจของเราเต็มไปด้วยพระคุณคำพูดที่ออกมาก็จะเป็นคำที่ให้ชีวิตเป็นการช่วยชีวิตค่ะ 결국 그 사람의 말은요, 그 사람의 마음을 나타내는 거예요. สุดท้ายแล้วคำพูดก็คือกระจกที่สะท้อนถึงสภาพจิตใจของคนคนนั้นค่ะ 여러분, 연예인에게 관심 있는 사람은요, 입을 열면 연예인에 대한 이야기가 나오죠? คนที่มีจิตใจข้างในที่เกี่ยวกับดารานักร้องอะค่ะก็จะพูดถึงแต่เกี่ยวกับดารานักร้องใช่ไหมคะ 여러분, 차에 관심 있는 사람은요, 입만 열면 차 이야기만 나옵니다. ส่วนคนที่จิตใจมีแต่เกี่ยวกับเรื่องรถนะคะก็จะพูดถึงเกี่ยวกับแต่เรื่องรถค่ะ 이 돈에 관심 있는 사람은요, 말만 하면 돈에 대한 이야기가 나오는 거예요. ส่วนคนที่มีจิตใจที่มีแต่เงินทองเนี่ยค่ะก็จะพูดถึงแต่เรื่องเงินทองค่ะ 사람에서 나오는 그 말은 곧 그 사람의 마음이자 그 사람의 믿음인 것입니다. อย่างที่บอกไปนะคะว่าคำพูดของเราเนี่ยค่ะมันสะท้อนถึงสิ่งที่อยู่ในจิตใจและความเชื่อของเราค่ะ 사람이 마음으로 믿어 우리에 이르고 입으로 시인하여 구원에 이르느니라. เพราะว่าการเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรมและการยอมรับด้วยปากก็นำไปสู่ความรอด 여러분 사람의 믿음 그 진정한 믿음은요 마음 속에만 있는 것이 아니고 그것이 반드시 입술의 고백으로 나타나게 돼 있습니다. คนที่มีความเชื่อที่แท้จริงนะคะจะไม่ได้หยุดอยู่แค่ในใจ ความเชื่อมันจะไม่ได้หยุดอยู่แค่ในใจ แต่จะต้องถูกพิสูจน์ออกมาผ่านคำพูดจากริมฝีปากของเราเสมอค่ะ 우리가 복음을 전하는 것도 마찬가지죠. 우리가 믿어지니까 그 말이 나오는 거예요. 전도하지 못하는 것은 어쩌면 우리 마음의 믿음이 부족하기 때문일 수도 있는 겁니다. เวลาเราไปประกาศนะคะเรากล้าพูดออกไปเพราะเรามีความเชื่อใช่ไหมคะแต่ในตอนที่เรารู้สึกว่าเราไม่กล้าประกาศไม่กล้าพูดออกไปเราอาจจะต้องมาทบทวนดูจิตใจของเราค่ะว่าเรามีความเชื่อจริงๆหรือเปล่า 또 바울은 이렇게 말합니다. และเปาโลนะคะเคยพูดเอาไว้แบบนี้ค่ะ 내가 믿는 고로 말하였다. ข้าพเจ้าเชื่อฉะนั้นข้าพเจ้าจึงพูด 여러분 말은 곧 그 사람의 마음이자 그 사람의 믿음이라는 겁니다. ทุกคนคะคำพูดนะคะสะท้อนถึงจิตใจและความเชื่อของบุคคลคนนั้นค่ะ 말은 그 사람의 인격이며 곧 그 사람이 가진 믿음의 현주소인 거예요. ดังนั้นคำพูดจึงสะท้อนตัวตนและอุปนิสัยของคนคนนั้นด้วยค่ะ 내가 어떤 말을 하고 있는지 보면 자신이 가지고 있는 믿음을 볼 수 있는 겁니다. เราพูดอะไรออกไปในตอนนั้นนะคะมันจะสะท้อนถึงสภาพความเชื่อในปัจจุบันของเราค่ะ 그래서 말이 중요한 거예요. ดังนั้นคำพูดจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ 그래서 우리 입에서 나오는 말이 지옥 불이 될 수도 있고 쉬지 않는 악이 될 수도 있고 죽이는 독이 될 수도 있고 또 좋은 약이 될 수도 있는 겁니다. ดังนั้นคำพูดที่ออกจากปากของเราอะค่ะอาจกลายเป็นไฟนรกอาจกลายเป็นความชั่วที่ไม่สามารถหยุดยั้งได้ และอาจกลายเป็นพิษที่ทำลายชีวิตผู้อื่นได้เช่นกันค่ะ 우리가 아까 읽은 말씀에 이 말씀이 온 몸을 굴레 씌운다고 했죠. เมื่อสักครู่ที่เราอ่านไปนะคะว่าคำพูดนั้นสามารถบังคับทั้งตัวได้ด้วยค่ะ 이 잠언 6장 2절에도 보면 내 입의 말로 내가 얽혔으며 내 입의 말로 인하여 잡히게 되었느니라 되어 있습니다. ในสุภาษิตบทที่6ข้อที่2นะคะมีกล่าวไว้ว่า ถ้าเจ้าติดบ่วงเพราะคำจากปากของเจ้า และเจ้าติดกับเพราะคำจากปากของเจ้า 이 말이 그 인생을 얽어맨다는 겁니다. 이 말이 씨가 된다는 거예요. นั่นหมายความว่าคำพูดจะผูกมัดชีวิตของเราเอง และคำพูดก็เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เมื่อหว่านลงไปแล้วจะงอกผลในชีวิตของเราค่ะ 나는 안 돼, 나는 못해 하고 말하는 순간요. 그 일을 할 수 없는 사람, 일의 실패로 그 삶의 방향이 얽매어집니다. ทันทีที่เราพูดว่าฉันทำไม่ได้ฉันทำไม่ไหวคำพูดนั้นก็จะผูกมัดชีวิตของเราและพาไปในทิศทางของความล้มเหลวทันทีค่ะ 나 전도 못해, 나는 말하지 못해, 말 못하는 거예요. ถ้าเราพูดว่าฉันประกาศไม่ได้ฉันพูดออกไปไม่ได้ เราก็จะประกาศไม่ได้ค่ะ 여러분 번지 점프 해보셨어요? ทุกคนเคยกระโดดบันจี้จัมป์ไหมคะ 번지 점프 하기 전에 물어보죠. ก่อนที่จะกระโดดนะคะเราจะถูกถามใช่ไหมคะ 준비되셨습니까? พร้อมหรือยังครับ 네, คนที่ตอบว่าพร้อม 네 하는 사람은 뛰어내립니다. คนที่ตอบว่าพร้อมสุดท้ายก็จะกระโดดลงไปได้จริงค่ะ 못해요, คนที่ตอบว่าทำไม่ได้ 탐마이다 하는 사람은 결코 못 뛰어내립니다. คนที่ตอบว่าทำไม่ได้สุดท้ายก็จะไม่สามารถกระโดดลงไปได้ค่ะ 하나님의 일을 할 때도 마찬가지입니다. การทำงานเพื่อพระเจ้าก็เช่นเดียวกันค่ะ 전도할 때도 마찬가지입니다. การประกาศก็เช่นเดียวกันค่ะ
저는 못해요라고 말하는 사람은요 10년이 지나도 제자리 걸음만 하고 있는 거예요. คนที่พูดว่าฉันทำไม่ได้ต่อให้เวลาผ่านไป10 ปีก็มีแต่จะย่ำอยู่กับที่เหมือนเดิมค่ะ 여러분 그런데 하나님의 사람들은 어땠습니까? คนที่เป็นคนของพระเจ้าเนี่ยต้องพูดว่าอะไรคะ 제가 가겠습니다. ฉันจะไป 나를 보내주시옵소서. โปรดส่งฉันไปเถิด 가잖아요. เราก็จะไปค่ะ 여러분 참으로 우리가 말할 때 이 믿음의 말 하는 것은 너무너무 중요합니다. เรานะคะควรที่จะพูดแต่คำที่สื่อถึงความเชื่อที่เรามีค่ะ 자, 따라합니다. ทุกคนพูดตามนะคะ 믿음의 말, คำพูดแห่งความเชื่อ 칭찬의 말, คำพูดแห่งการชื่นชม 감사의 말, คำพูดแห่งการขอบคุณ 존중의 말. คำพูดที่ให้เกียรติ 여러분 이 말들이 바로 그리스도인들이 해야 되는 말이에요. ทุกคนคะคำพูดเหล่านี้นะคะเป็นคำพูดที่คริสเตียนควรพูดค่ะ 자, 한 번 더. อีกรอบหนึ่งนะคะ 자, 믿음의 말, คำพูดแห่งความเชื่อ 칭찬의 말, คำพูดแห่งการชื่นชม 감사의 말, คำพูดแห่งการขอบคุณ 존중의 말. คำพูดที่ให้เกียรติ 자, 우리 믿음의 말을 살펴보고 있죠? เรากำลังพิจารณาอยู่ถึงคำพูดแห่งความเชื่อกันอยู่ค่ะ 여러분 우리 그리스도인들도요. 이 땅을 살아가다 보면 어려운 환경을 만날 수 있습니다. คือพวกเราคริสเตียนนะคะเมื่อยังใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ก็อาจจะเจอกับสิ่งที่ยากลำบากได้ค่ะ 여러분 그런데 우리 그리스도인들은요. 홀로 가는 게 아니죠. 아무리 험한 환경이 있더라도 아무리 눈앞에 큰 산이 있더라도 우리는 누구와 함께하고 있습니까? แต่ว่าพวกเราคริสเตียนนะคะเราไม่ได้เดินไปเพียงลำพังใช่ไหมคะไม่ว่าสภาพแวดล้อมที่เราเผชิญจะยากลำบากแค่ไหน หรือแม้จะมีภูเขาลูกใหญ่ขวางอยู่ตรงหน้า แต่ใครสถิตอยู่กับเราเสมอค่ะ 하나님이 같이 계시잖아요. พระเจ้าสถิตอยู่กับเราค่ะ 임마누엘 พระเจ้าอิมมานูเอล 하나님이 우리와 함께 계시다. พระเจ้าสถิตกับเราค่ะ 여러분 우리는 이 혼자 있는 것이 아니라 하나님과 함께 있는 겁니다. ทุกคนคะเราไม่ได้อยู่คนเดียวไม่ได้สู้คนเดียวนะคะ พระเจ้าอยู่กับเราค่ะ 어떤 사람들은요 이 말을 할 때 형편을 중계하는 사람 마치 축구 경기를 중계하는 아나운서처럼 형편을 중계하는 사람이 있어요. คนเรานะคะจะเป็นคนที่เหมือนกับผู้บรรยายแข่งขันฟุตบอลค่ะ ที่มักจะพูดบรรยายถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้าเท่านั้นค่ะ 이 아나운서는요 눈앞에 벌어지는 상황을 그대로 말합니다. ผู้บรรยายเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอลนะคะ จะพูดถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้าอย่างตรงไปตรงมาค่ะ 아 지금 선수가 넘어졌습니다. ตอนนี้นักเตะล้มลงแล้ว 점수가 뒤처지고 있네요. คะแนนตามหลังอยู่ 위기입니다. กำลังอยู่ในสถานการณ์ตึงเครียด 그런데요 그리스도인이 형편을 중계한다는 것은 무슨 뜻일까요? แต่ว่าการที่คริสเตียนเอาแต่รายงานสถานการณ์เนี่ยค่ะก็คืออะไรคะ 눈에 보이는 문제만 계속 말하는 겁니다. ก็คือการพูดถึงแต่ปัญหาที่เห็นอยู่ตรงหน้าซ้ำไปซ้ำมาค่ะ 돈이 없습니다. ไม่มีเงินแล้ว 큰일 났습니다. แย่แน่ 몸이 아픕니다. ๆร่างกายไม่สบาย 이제 끝인가 봅니다. แบบนี้คงจบแล้ว 상황이 너무 좋지 ส 않습니다. ถานการณ์มันแย่มาก 가망이 없습니다. ไม่มีความหวังเลย 이 말들은 사실일지 모르지만 하나님 없는 세상 사람들이 하는 말이에요. คำพูดเหล่านี้ก็อาจจะเป็นความจริงตามที่ตาเราเห็นใช่ไหมคะ แต่มันเป็นวิธีพูดแบบของคนในโลกที่ไม่มีพระเจ้าอยู่ในคำพูดของเราค่ะ 그런데 믿음의 말을 하는 사람들은요. 이 상황 가운데 함께 계시는 하나님을 먼저 말하는 겁니다. แต่คนที่มีความเชื่อนะคะจะไม่พูดถึงสถานการณ์ตรงหน้าก่อน แต่จะพูดถึงพระเจ้าก่อนค่ะ 나와 함께 계시는 나의 등 뒤에서 나를 도우시는 그 하나님이 함께 계심을 알고 그것을 근거로 말하는 거예요. คนที่สามารถพูดออกมาด้วยความเชื่อได้นะคะ คือคนที่ยึดความจริงที่ว่าเบื้องหลังของเรานะคะ มีผู้หนุนหลังคอยช่วยอยู่ นั่นก็คือพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดค่ะ 지금은 상황이 어렵지만 모든 일을 합력하여 선을 이루시는 하나님께서 반드시 이 일을 선하게 인도하실 거야. คำพูดที่ว่าสถานการณ์มันอาจจะยากลำบาก แต่พระเจ้าผู้ทรงอยู่เบื้องหลังฉันจะทรงนำเรื่องนี้ไปในทางที่ดีแน่นอน 나는 몸이 약하지만 강하신 하나님이
나와 함께 계셔. แม้ร่างกายของฉันมันจะอ่อนแอแต่พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพทรงอยู่กับฉัน 길이 보이지 않지만 바다의 길을 만드시고 광야의 길을 만드신 하나님께서 길을 만드실 거야. แม้ตอนนี้ฉันจะยังไม่เห็นทางไปแต่พระเจ้าจะทรงเปิดทางใหม่ให้เหมือนกับที่พระเจ้าทรงเปิดทางในถิ่นทุรกันดารให้กับชาวอิสราเอล 이것은요 바로 믿음의 말입니다. นี่คือคำพูดแห่งความเชื่อค่ะ 아까 중개하는 사람은 자기 형편만 말하죠. 어렵습니다. 죽겠습니다. 그런데 믿음의 말은 그 가운데 함께 하시는 하나님, 그 하나님을 바라보고 하는 말인 거예요. คนที่พูดตามที่เห็นแต่คนที่พูดตามที่เห็นสถานการณ์ตรงหน้านะคะก็จะพูดแต่ว่ามันยากมันทำไม่ได้แต่คนคำพูดแห่งความเชื่อนะคะก็จะคิดว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเราพระเจ้าจะทรงเปิดทางให้ 바로 또한 그 믿음의 말은 성경 말씀을 기초로 해야죠. 근거로 해야 되는 겁니다. และคำพูดแห่งความเชื่อนะคะก็ต้องพูดตามหลักพระคัมภีร์ค่ะ 여러분 우리는요 이 하나님이 함께 계시는 그 하나님을 선포하는 사람이 돼야 되는 거예요. เรานะคะจะต้องเป็นผู้ที่พูดคำพูดแห่งความเชื่อและเป็นคนที่ประกาศถึงพระเจ้าค่ะ 이 가나안에 들어갔던 12 정탐이요 똑같은 곳을 보고 말하는데 그들의 말이 서로 달랐죠? ในตอนหนังสือกันดารวิถีนะคะที่มีเรื่องราวของผู้สอดแนม12 คนไปสำรวจแผ่นดินคานาอันใช่ไหมคะพวกเขานะคะเห็นสถานการณ์เหมือนกันทั้งหมด12 คนค่ะ 10명의 정탐은요 형편을 중개했습니다. แต่ว่าผู้สอดแนม10 คนนะคะได้รายงานถึงแค่สถานการณ์ที่เห็นตรงหน้าเท่านั้นค่ะ 우리는 능히 올라가서 그 백성을 치지 못할 겁니다. เราไม่สามารถเข้าไปและชนะคนเหล่านั้นได้ 그들은 우리보다 강합니다. เพราะพวกเขามีกำลังมากกว่าเรา 그리고 악평합니다. 그리고 그 땅을 악평합니다. และเป็นแผ่นดินที่กินคน 우리가 간 땅은 사람을 삼키는 땅이고 거기서 본 모든 백성은 신장이 장대한 자들이다 말합니다. และพูดว่าแผ่นดินที่เราไปสอดแนมมาดูตลอดแล้วนั้น เป็นแผ่นดินที่กินคนซึ่งอยู่ในนั้น ชาวเมืองทั้งหมดที่เราเห็นล้วนเป็นคนรูปร่างใหญ่โต 여러분 이들이 본 것들 그들은 우리보다 강하다. 그 성벽은 높다. 그들은 키가 크다. 사실이에요, 사실 아니에요? ที่พวกเขารายงานมาค่ะว่า คนเหล่านั้นมีกำลังมากกว่าเรากำแพงนั้นสูง คนในนั้นมีรูปร่างใหญ่โต เขาพูดความจริงหรือเขาโกหกคะ 그들이 거짓말했어요, 사실을 말했어요? พวกเขาพูดความจริงหรือพูดโกหกคะ 사실을 말했습니다. พูดความจริงค่ะ 성벽은 실제로 높았고 안악자손은 정말 강했습니다. เพราะว่ากำแพงเมืองนั้นสูงจริง และลูกหลานของคนอานาคก็แข็งแกร่งจริง ๆ ค่ะ 근데 그들이 보지 못한 건 뭐예요? แต่สิ่งที่พวกเขามองพลาดไปคืออะไรคะ 함께 계신 하나님을 보지 못했잖아요. คือมองไม่เห็นว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ข้างๆพวกเขาค่ะ 그 모든 상황의 주인이신 하나님을요 빼버린 겁니다. พวกเขาตัดพระเจ้าผู้ทรงเป็นเจ้าของและผู้ควบคุมสถานการณ์ออกไปจากการพิจารณาของพวกเขาค่ะ 그런데 여호수아와 갈렙은 똑같은 것을 보고서도요 그들과 함께 계신 하나님을 봤잖아요. แต่ว่าโยชูวากับคาเลบอะค่ะก็เห็นสถานการณ์เหมือนกับผู้สอดแนมทั้ง10 คนนั้นใช่ไหมคะแต่ทั้งคู่นะคะมองเห็นพระเจ้าก่อนค่ะ 똑같은 것을 보고 여호수아와 갈렙은 이렇게 말합니다. โยชูวากับคาเลบนะคะก็เห็นสถานการณ์ที่เหมือนกันเป๊ะค่ะแต่ว่าพวกเขาทั้งคู่นะคะกลับพูดแบบนี้ค่ะ 오직 여호와를 거역하지 말라. 또 그 땅 백성을 두려워하지 말라. 그들은 우리 밥이라. 그들의 보호자는 그들에게서 떠났고 여호와는 우리와 함께 하시느니라. 그들을 두려워 말라. ขอเพียงอย่าให้เรากบฏต่อพระยาเวห์อย่ากลัวชาวแผ่นดินนั้น เพราะเขาทั้งหลายเป็นเหมือนขนมปังของเราแล้ว เกาะกำบังของพวกเขาก็ถูกนำออกไปแล้ว พระยาเวห์สถิตกับเราอย่ากลัวพวกเขาเลย 똑같은 것을 보고도 하나님의 말씀에 근거해서 바라보잖아요. 믿음의 눈으로 바라보고 있는 겁니다. พวกเขานะคะเห็นสถานการณ์เดียวกันกับผู้สอดแนมทั้ง10 คนนั้น แต่โยชูวากับคาเลบนะคะพูดออกมาด้วยคำพูดแห่งความเชื่อที่เป็นพื้นฐานของพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 이게 믿음의 언어입니다.
นี่คือเรียกว่าคำพูดแห่งความเชื่อค่ะ 현실을 부정하는 게 아니죠. แต่ว่าพวกเขาไม่ได้ปฏิเสธความเป็นจริงนะคะ 눈에 보이는 현실보다 더 실제적인, 더 사실인 함께 계시는 하나님을 인정하는 것입니다. แต่ที่เขาพูดแบบนั้นก็เพราะว่าเป็นการยอมรับว่าพระเจ้าทรงเป็นความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นหรือเผชิญอยู่ค่ะ 그래서요, 우리 교회 안에서 우리는 원불교를 버려야 됩니다. ในคริสตจักรเรานะคะ หรือพี่น้องของเรานะคะ จะต้องเลิกพูดคำบ่นหรือไม่พอใจค่ะ 여러분, 원불교가 뭐예요? ทุกคนคะการบ่นไม่พอใจนี่คืออะไรคะ 예, 원망하고 การบ่นกล่าวโทษค่ะ 불 โทษนู่นโทษนี่ค่ะ 불평하고요. การไม่พอใจค่ะ 교만한 거요. การพูดด้วยความหยิ่งทะนงตัวค่ะ 바로 이 하나님을 온전히 신뢰하지 못할 때 원불교 신자가 되는 거예요. การที่เราพูดการบ่นไม่พอใจออกมานะคะ นั่นคือตอนที่เราไม่เชื่อไม่ไว้วางใจพระเจ้าค่ะ 그래서요, 우리가 참으로 이 원망하고 불평하고 교만할 때 우리가 이 땅에 하나님을 향해서 가는 그 걸음을요, 이 때로는 실패하게 만드는 겁니다. การบ่นการไม่พอใจและความหยิ่งทะนงตัวนะคะ เป็นการกระทำที่ผลักพระเจ้าออกไปจากชีวิตของเราค่ะ 입술에 감사는 사라지고 왜 나를 이런 곳에 보냈는가 이 원망과 불평이 가득하면은요, 우리도 이스라엘 백성들이 광야에서 겪은 실패를 반복하게 되는 겁니다. ถ้าคำพูดถ้าคำขอบคุณหายไปจากปากของเรานะคะ เหลือแต่คำพร่ำบ่นนะคะทำไมพระเจ้าถึงพาฉันมาอยู่ในสภาพแบบนี้ เราก็จะเดินซ้ำรอยกับความล้มเหลวที่ชนชาติอิสราเอลเคยเผชิญอยู่ในถิ่นทุรกันดารที่เขาคอยเอาแต่พร่ำบ่นพระเจ้าค่ะ 여러분 믿음의 말은요 가장 거룩한 말입니다. ทุกคนคะถ้อยคำแห่งความเชื่อคือถ้อยคำที่บริสุทธิ์ที่สุดค่ะ 내가 광야에 있지만 하나님이 나를 선하게 인도하실 거야. ท่ามกลางที่เราอยู่ในความยากลำบากเหมือนกับอยู่ในถิ่นทุรกันดารนะคะ เราต้องพูดว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับฉัน 성벽은 높고 안악자손은 강하지만 하나님이 약속대로 이기게 하실 거야. ถึงแม้ว่าคนอาหนักจะตัวสูงใหญ่กำแพงมันจะสูง แต่พระเจ้าทรงอยู่กับฉัน พระเจ้าจะทำให้ฉันชนะพวกเขาได้ 이런 믿음의 말이요. 하나님을 정말 믿고 있는 하나님을 존중하는 그런 최고의 존중이 되고 또 그런 기도가 되지 않겠어요? ถ้อยคำแห่งความเชื่อเช่นนี้เองนะคะ คือการให้เกียรติพระเจ้าสูงสุด และเป็นการอธิษฐานที่งดงามที่สุดต่อพระองค์ค่ะ 지금도요. 이 하나님께서는 하늘 보좌에서 우리의 입술을 주목하고 계십니다. แม้แต่ในเวลานี้พระเจ้าก็ทรงเฝ้ามองและทรงคอยสดับคำอธิษฐานจากริมฝีปากของเราพระองค์ทรงเฝ้าคอยดูอยู่ที่นั่งบนฟ้าสวรรค์ค่ะ 여러분 정말 우리 말이 지금 하나님께 어떻게 들리고 있을까요? แล้วคำพูดของเราทุกคนตอนนี้ค่ะ ฟังดูเป็นอย่างไรในสายพระเนตรของพระเจ้าค่ะ 민수기 14장 11절 말씀입니다. กันดารวิถีบทที่ 14 ข้อที่ 11 ค่ะ 민수기 14장 11절입니다. กันดารวิถีบทที่ 14 ข้อที่ 11 ค่ะ 찾으셨으면 같이 읽겠습니다. ถ้าเปิดเจอแล้วเราจะมาอ่านพร้อมกันนะคะ และพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าชนชาตินี้จะสบประมาทเรานานเท่าไรพวกเราจะไม่เชื่อเรานานแค่ไหน แม้เราได้ทำการอัศจรรย์ทุกอย่างท่ามกลางพวกเขามาแล้ว 여러분 그 10명의 정탐이 한 말, 그 10명의 정탐이 한 말을요. 하나님은 다 보고 다 들으셨습니다. คำพูดของผู้สอดแนมทั้ง 10 คนนั้นนะคะ พระเจ้าทรงมองเห็นทั้งหมดค่ะ 하나님께서 말씀하셨습니다. พระเจ้าตรัสไว้ค่ะว่า 나의 삶을 가르쳐 맹세하노니 내 귀에 들린 대로 그대로 너희에게 행하겠다라고 말씀하십니다. พระเจ้าตรัสไว้ว่าเรามีชีวิตอยู่ฉันใดเราจะทำกับพวกเจ้าตามสิ่งที่เจ้าทั้งหลายพูดเข้าหูของเราฉันนั้น 같이 읽겠습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ เจ้าจงกล่าวกับพวกเขาว่าพระยาเวห์ตรัสว่าเรามีชีวิตอยู่ฉันใดเราจะทำกับพวกเจ้าตามสิ่งที่เจ้าทั้งหลายพูดเข้าหูของเราฉันนั้น 여러분 하나님이 나의 삶을 가르쳐서 맹세하겠다 반드시 이렇게 하겠다는 거죠. 하나님이 살아계신 것이 확실한 것처럼 하나님이 확실하게 이렇게 하겠다는 겁니다. การที่พระเจ้าตรัสว่าเรามีชีวิตอยู่ฉันใดเพราะว่าพระเจ้าทรงมี
ทรงพระชนอยู่ชั่วนิรันดร์ใช่ไหมคะเราพูดอะไรออกไปนะคะพระเจ้าทรงมีชีวิตอยู่ฉันใดพระองค์ก็จะทำให้เกิดขึ้นตามสิ่งที่เราพูดฉันนั้นค่ะ 여러분 이 말씀이요. 우리가 말한 대로 이루어진다 이런 마법 같은 게 아니에요. แต่ว่าเราพูดอะไรแล้วพระเจ้าจะทำให้เกิดแบบนั้นจะทำให้เกิดขึ้นนะคะไม่ใช่ว่าเราพูดอะไรออกไปแล้วมันจะเกิดขึ้นเหมือนคาถาวิเศษที่พูดปุ๊บเกิดปั๊บอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ 말은 곧 뭡니까? 말은 곧 우리 마음이잖아요. คำพูดนะคะมันสื่อถึงจิตใจเราใช่ไหมคะ 우리 입으로 나오는 그 말이 우리의 믿음이잖아요. แล้วเราพูดอะไรออกไปนะคะมันสื่อถึงความเชื่อที่เรามีค่ะ 우리의 입술을 통해서 나오는 그 말이 우리가 하나님을 얼마나 믿고 있는지 그 마음과 그 중심을 보고 있다는 겁니다. พระเจ้านะคะกำลังมองดูคำพูดของเรานะคะว่าเราพูดอะไรออกมาเมื่อเราพูดออกมาแล้วเราเชื่อและวางใจในพระองค์มากแค่ไหนพระองค์กำลังเฝ้ามองเราอยู่ค่ะ 여러분 이 광야 1세대가 광야에서 죽어갔던 그 이유가 무엇이었습니까? ทุกคนคะอิสราเอลรุ่นแรกที่ตายในถิ่นทุรกันดารนะคะความเป็นจริงแล้วเขาตายเพราะอะไรคะ 이 간음과 우상 숭배도 있었지만 이 대다수를 무너뜨렸던 결정적인 것은 그 죄는 바로 불신과 원망이었습니다. แม้จะมีบางคนที่ตายเพราะการล่วงประเวณีหรือเพราะการกลับไหว้บูชารูปเคารพแต่บาปที่ทำให้คนส่วนใหญ่ล้มลงและพินาศจริงๆ ก็คือการพร่ำบ่นค่ะ 이 하나님을 향한 원망 이것은 그냥 불평이 아니죠. 이 하나님을 믿지 못하겠다는 그런 불신의 증거이기 때문입니다. เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้มองการบ่นเป็นแค่การไม่พอใจธรรมดาแต่ทรงมองว่าเป็นหลักฐานของความไม่เชื่อและไม่ไว้วางใจพระองค์ค่ะ 우리 네 가지 말 중에서요. 오늘 믿음의 말을 함께 배웠습니다. สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้ถึงคำพูดแห่งความเชื่อค่ะ 이 다음 시간에는요. 이 칭찬의 말, 감사의 말, 존중의 말을 계속 이어서 배우도록 하겠습니다. ในชั่วโมงถัดไปนะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำพูดแห่งการชื่นชมคำพูดแห่งการขอบคุณและคำพูดที่ให้เกียรติค่ะ 함께 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันค่ะ 우리를 죄에서 구원하여 주신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงช่วยเราให้รอดจากบาป 우리가 하는 말이 곧 우리의 믿음이고 우리의 마음인 줄 압니다. เรารู้ว่าคำพูดที่เราออกมามันจะสื่อถึงจิตใจและความเชื่อของเรา 우리 입술에 파수꾼을 세워주셔서 우리 입술에서 불평과 원망의 말이 나오지 않도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เราพูดออกมา แต่คำพูดแห่งความเชื่อไม่ใช่คำพูดการบ่นไม่พอใจ 하나님을 신뢰하고 나아가는 믿음의 말을 하며 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เราใช้ชีวิตโดยการพูดแต่คำพูดแห่งความเชื่อที่ไว้วางใจในพระองค์ด้วยเถิด 오늘 말씀 가운데 함께하여 주심을 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงสถิตอยู่กับเราท่ามกลางพระชนะของพระองค์ 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. 아멘. 우리 월